ครับสดบริเต็มปากสวัสดีครับผมพี่น้องพ่อกับเอาแหล่เหมือนเดิมที่เคยมาครับกินข้าวน้ำกันมื้อนี้โอ้ยมื้อนี้ได้กะเพราหมูกรอบกะเพราทะเลครับมันเป็นตรงนี้สิเอาเหรอสุดจับส่วนหนึ่งสดบริเต็มปาก
โอ้ถ้าอยากน้อยยังกุ้งตี ถ้ายังน้อยตรงไหนโอ้จะไปถามยายอยู่วัดเด้อเป็นอยู่หม้องไปเทศไว้นะอันนี้นะไม่ดูวัดนะยายพวกภูเขาที่นางอยู่พวกดอกไม้ผู้เทียนนะแต่เจ้าย่างไปโลดทางยายอยู่หันถามว่ายายอยู่ไส เรื่องแรกครับเรื่องถังขยะครับเรื่องขยะขออนุญาตถามท่านถังขยะสีนะครับได้ตรงไหนครับลองดูครับถังขยะสีครับเราเห็นไอ้คนเป็นคนเราเลยครับถังขยะแล้วก็ถังขยะที่วัดต่อไปนะครับจากราคาเรื่องนี้จะเอาไปบรรยากาศดีพี่น้องเขาคลิปนี้อาร์มแหลกฝากตอนไม่เอาไปสำนีละกินข้าวคือเก่าเลยพี่น้องเลยสวัสดีครับเวลาจังพอกันไหมนะพี่น้องเนาะคักแซ่บคือเก่ากินข้าวย่ำเลยกันเลย